หลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อรามายณะซึ่งเป็นมหากาพย์อันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับสงครามระหว่างพญายักษ์กับมนุษย์เดินดินโดยได้รับความช่วยเหลือจากกองทัพลิงเพื่อชิงนางอันเป็นที่รักกลับคืนมาแม้ว่าจะเป็นเพียงเรื่องเล่าแต่มหากาพย์นี้ก็มีเค้าโครงมาจากประวัติศาสตร์จริงของอินเดียติดตามเรื่องนี้ได้ในรามายณะมหากาพย์ที่มีเค้าโครงมาจากประวัติศาสตร์จริง1. จากประวัติศาสตร์สู่เรื่องเล่าเมื่อหลายพันปีก่อนคริสตกาลณดินแดนชมพูทวีปได้มีการตั้งถิ่นฐานขึ้นณที่ราบลุ่มแม่น้ำสินธุและก่อเกิดเป็นอารยธรรมขึ้นมากลุ่มคนที่ได้สร้างอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุแห่งนี้ขึ้นมาก็คือชาวดราวิเดียนหรือชาวทมิฬซึ่งเป็นชาวพื้นเมืองดั้งเดิมแต่เมื่อประมาณ 1,500 ปีก่อนคริสตกาลชาวอารยันได้อพยพจากบริเวณเอเชียกลางมายังอนุทวีปอินเดียชาวอารยันได้เข้ารุกรานจนชาวดราวิเดียนต้องถอยร่นไปถึงทางใต้บางส่วนก็อพยพไปอยู่ที่เกาะลังกาหรือประเทศศรีลังกาในปัจจุบันเหตุการณ์นี้จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจให้ฤาษีวานมิกิเขียนมหากาพย์ภาษาสันสกฤตเรื่องรามายณะขึ้นมาเป็นการยกย่องชาวอารยันซึ่งเป็นตัวแทนของเทพเจ้าหรือธรรมะที่สามารถเอาชนะชาวดราวิเดียนที่เป็นตัวแทนของอมนุษย์หรืออธรรมและยังเป็นการแสดงความสรรเสริญต่อพระวิษณุหรือพระนารายณ์ซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้ปกครองโลกในความเชื่อของชาวอารยันอีกด้วยรามายณะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับพระรามหรือรามาเจ้าชายแห่งกรุงอโยธยาซึ่งเป็นร่างอวตารของพระวิษณุซึ่งได้อภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงสีดาหรือสิตาธิดาของกษัตริย์แห่งกรุงมิถิลาที่มีกำเนิดมาจากพระแม่ธรณีต่อมาพระรามก็ถูกเนรเทศจากเมืองไปถึง14ปีโดยมีนางสีดาและพระลักษณ์หรือลักษมันผู้เป็นพระอนุชาติดตามไปด้วยแต่นางสีดาก็ถูกราวณะกษัตริย์แห่งกรุงลังกาลักพาตัวไปพระรามและพระลักษณ์จึงรวบรวมกองทัพลิงและหมีเพื่อชิงนางสีดากลับคืนมาราวณะเป็นอสูรที่มี10หน้า20มือมีนิสัยเกเรและมักทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเขาได้รับพรจากพระพรหมให้ไม่สามารถถูกสังหารโดยเทพเจ้าปีศาจและวิญญาณได้จึงมีชีวิตมายาวนานนับหมื่นปีจึงเป็นเหตุให้พระวิษณุอวตารเป็นมนุษย์เพื่อสังหารราวณะในที่สุดพระรามก็สังหารราวณะและได้พบกับนางสีดาอีกครั้งเมื่อครบกำหนด14ปีพระรามพระลักษณ์และนางสีดาจึงกลับกรุงอโยธยาพระรามได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แม้ว่านางสีดาจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตนแล้วแต่พระรามยังเกิดความคลางแคลงใจต่อนางอยู่นางจึงอธิษฐานให้พระแม่ธรณีเป็นพยานถึงความบริสุทธิ์ของนางแผ่นดินก็ได้แยกออกมารับนางสีดาไปอยู่ด้วยตลอดกาลนอกจากนี้ในทางภูมิศาสตร์ก็มีสะพานหินที่ชื่อว่าสะพานพระรามเชื่อมระหว่างเมืองราเมศวรัมที่อินเดียกับเมืองมันนาของศรีลังกาจากตำนานรามายณะได้กล่าวถึงสะพานที่สร้างขึ้นโดยกองทัพวานอนของพระรามเพื่อเดินทางไปยังกรุงลังกาบางคนจึงเชื่อว่าสะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์แต่ในความเป็นจริงแล้วสะพานนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเมื่อประมาณ 1.75 ล้านปีก่อนไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์แต่อย่างใด 2. จากภารตะสู่อุษาคเนย์เมื่อเวลาผ่านไปอินเดียเริ่มมีการค้าขายกับชนชาติอื่นๆมากขึ้นชาวอินเดียจึงได้นำวัฒนธรรมของตนเองไปเผยแพร่ได้แก่ภาษาศาสนาสถาปัตยกรรมวรรณกรรมเป็นต้นวัฒนธรรมเหล่านี้ของอินเดียก็ได้แพร่กระจายไปทั่วภูมิภาคอุษาคเนย์หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะมหากาพย์รามายณะที่ได้เข้ามาในภูมิภาคอุษาคเนย์ในช่วงศตวรรษที่5ก็ได้เป็นบทประพันธ์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในภูมิภาคนี้โดยเรียกเรื่องนี้แบบรวมๆว่านิทานพระรามแต่ละประเทศในอุษาคเนย์ก็จะมีชื่อเรียกนิทานพระรามและรายละเอียดที่แตกต่างกันไปเช่นรามเกียรติ์ของไทยทศกัณฐ์หรือราวณะได้ทำพิธีถอดดวงใจแต่ในรามายณะไม่ได้กล่าวถึงการถอดดวงใจของราวณะส่วนหนุมานซึ่งเป็นวานนอนเผือกที่เป็นทหารเอกของพระรามก็มีนิสัยเจ้าชู้และมีภรรยาหลายคนซึ่งเป็นอิทธิพลของค่านิยมไทยโบราณต่างจากหนุมานในรามายณะที่ถือพรหมจรรย์หรือเรื่องเรียมเกของกัมพูชาในกองทัพพระรามจะมีเงาะป่าเข้าร่วมด้วยและเหตุการณ์ที่พระรามเห็นรูปของราวณะที่นางสีดาวาดจึงเกิดความสงสัยในตัวนางจึงพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยการลุยไฟต่างจากในรามายณะที่ไม่มีเหตุการณ์ที่นางสีดาวาดรูปราวณะขณะที่กากาวินรามายณะจากเกาะชวาของอินโดนีเซียได้กล่าวถึงเทพเจ้าองค์หนึ่งในวัฒนธรรมชวาที่ได้อวตารเป็นมนุษย์
ชื่อเซมาและมีบุตรชาย3คนที่รูปลักษณ์ผิดแผกไปจากมนุษย์ทั่วไปซึ่งเป็นตัวละครฝ่ายธรรมะที่เพิ่มเติมขึ้นมาโดยผสมผสานเข้ากับความเชื่อเดิมของชวาหรือเรื่องจากพระรามชาดกจากลาวที่เชื่อว่าพระรามเป็นหนึ่งในอดีตชาติของพระพุทธเจ้าส่วนนางสีดาคือนางสุชาดาหนึ่งในฉายาของพระอินทร์ที่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อแก้แค้นราพนาสูรหรือราวนะขณะที่นิทานจากมาเลเซียฮิกายัตสีรามที่ประพันธ์ขึ้นในช่วงศตวรรษที่13โดยได้รับอิทธิพลจากศาสนาอิสลามจึงได้มีการผสมผสานความเชื่อทางศาสนาอิสลามเข้าไปด้วยและของพม่ายามะสตอที่แต่งขึ้นในช่วงศตวรรษที่11นั้นได้รับอิทธิพลมาจากรามเกียรติ์ของไทยผสมผสานเข้ากับหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนาแม้ว่านิทานพระรามในแต่ละวัฒนธรรมจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปแต่ก็ยังคงไว้ซึ่งโครงเรื่องหลักคือการทำศึกสงครามเพื่อแย่งชิงนางและตัวละครหลักคือพระรามพระลักษณ์นางสีดาราวณะและหนุมาน 3. จากบทประพันธ์สู่บทละครด้วยโครงเรื่องที่ง่ายดายและตรงไปตรงมาแต่ก็เต็มไปด้วยความน่าสนใจและรายละเอียดที่วิจิตรพิสดารรามายณะจึงถูกนำมาดัดแปลงกลายเป็นสื่อต่างๆซึ่งในอินเดียมักจะนำไปสร้างเป็นละครโทรทัศน์และภาพยนตร์ส่วนในอุษาคเนย์รามายณะได้ถูกนำไปดัดแปลงเป็นบทละครและการแสดงต่างๆเช่นรามเกียรติ์ของไทยได้ถูกนำไปประพันธ์เป็นบทร้อยกลองมากมายตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแต่เมื่อเวลาผ่านไปบทประพันธ์บางส่วนก็ได้สูญหายไปจนกระทั่งในสมัยรัตนโกสินทร์พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่1ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องรามเกียรติ์ตั้งแต่ต้นจนจบรามเกียรติ์ฉบับนี้จึงเป็นฉบับที่ครบถ้วนสมบูรณ์มากที่สุดนอกจากนี้รามเกียรติ์ฉบับพระราชนิพนธ์โดยพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่2ก็ได้กลายเป็นบทร้องและบทภาคประกอบการแสดงต่างๆเช่นโขนที่นักแสดงจะต้องสวมหัวโขนปิดบังใบหน้าประกอบด้วยตัวละคร4ประเภทคือตัวพระตัวนางตัวยักษ์และตัวลิงหรือหนังใหญ่ซึ่งเป็นแผ่นหนังที่นำมาฉลุเป็นตัวละครจากรามเกียรติ์โดยจะเชิดหนังจากด้านหลังของจอหนังและรวมทั้งละครในซึ่งเป็นการแสดงในเขตพระราชฐานโดยนักแสดงจะเป็นผู้หญิงเท่านั้นส่วนกากาวินรามายณะของอินโดนีเซียก็ได้กลายเป็นเนื้อเรื่องประกอบการแสดงต่างๆเช่นวายังที่เป็นการแสดงเชิดหุ่นและโตเปงที่นักแสดงต้องสวมหน้ากากประกอบการแสดงสำหรับบางประเทศรามายณะไม่เพียงแต่เป็นวรรณคดีสำหรับอ่านเพื่อความบันเทิงเท่านั้นหากแต่ยังฝังรากลึกลงไปในจิตวิญญาณและกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมมาตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันและจะยังคงเป็นเช่นนั้นต่อไปในอนาคต